ราชบุตรคนแทนเรียนใจประเสริฐกำเนิดจากรากเหง้าชาวใต้แท้ลีเลสาบใหญ่แหลมลึกลึกเมืองเก่าลักขรา อะไร ลักขรา เดี๋ยว จึงศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์นิรันดร์จึงเกิดก่อหน่อเชื้อสัตตบุรุษจึงเกิดก่อหน่อเชื้อสัตตบุรุษสู้ส่งขอองค์คุณมัดให้คนเปลี่ยนอยากกล้าหาญเป็นทหารพระราชาเป็นทหารพระราชาอาณาชาติแก้วพนมคงอาจปราดถึงกล้าจึงได้รับเชิญเป็นผู้นำเพื่อแต่งงานการให้ดูการเมืองผู้นำการทหารดูการเมืองผู้นำการทหารปัญหา